สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 แล้วก็ครูของทุกท่านนะคะ วันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะบายคุณครูเน็ตนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ในเรื่องเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะขึ้นในเรื่องของการทดลองตอนที่2นะคะโดยวันนี้เนี่ยนักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดนะคะในหน้า62แล้วก็บันทึกนะคะไปพร้อมๆกับวิดีโอที่คุณครูจะเปิดให้นะคะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูไหมอีกครั้งนะคะครั้งที่แล้วเราก็เจอกันจำได้ไหมคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำเกิดได้อย่างไรตอนที่1ไปนะคะโดยนักเรียนทุกคนเนี่ยได้สังเกตความถี่ในการสั่นของไม้บรรทัดนะคะว่ามีผลต่อเสียงสูงเสียงต่ำอย่างไรวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่กิจกรรมตอนที่2กันค่ะแต่ถ้าครูไหมทำกิจกรรมคนเดียวก็จะเหงามากๆเลยนะคะเดี๋ยวครูไหมขอเรียกรับบี้มาช่วยเราทำกิจกรรมด้วยดีไหมคะรับบี้ค่ะรับบี้อยู่ไหนเอ่ยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะครูไหมรับบี้มาแล้วนะคะวันนี้รับบี้มาช่วยครูไหมกับนักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมอีกได้ไหมคะเนี่ยได้สิคะ วันนี้ครูไหมต้องมีกิจกรรมสนุกมาให้ทำอีกแน่เลยตื่นเต้นจังเลยค่ะใช่แล้วละค่ะรับบี้กิจกรรมวันนี้สนุกแน่นอนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำกิจกรรมนะคะครูไหมมีคำถามมาให้นักเรียนและก็รับบี้เนี่ยช่วยกันตอบก่อนคำถามของครูไหมคืออะไรเดี๋ยวไปฟังกันค่ะสำหรับคำถามของครูไหมนะคะก็อยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะโดยครูไหมเนี่ยจะให้นักเรียนกับรับบี้เนี่ยลองฟังดูนะคะว่าถ้าครูไหมเนี่ยใช้ไม้เคาะที่บริเวณที่มีน้ำตรงนี้นะคะว่าเสียงที่ได้ยินจะเป็นยังไงลองฟังดูนะคะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อกี้เสียงที่ได้ฟังเป็นไงคะรับบี้ล่ะคะเมื่อกี้ได้ฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยได้ยินเสียงดังกิ้งค่ะครูไหมโอเคค่ะทีนี้คำถามที่ครูไหมจะชวนรับบี้และก็นักเรียนคิดต่อนะคะก็คือถ้าครูไหมเนี่ยเติมน้ำนะคะให้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในขวดโหลใบเดิมนี่แหละนะคะแล้วในขณะเดียวกันครูไหมก็จะใช้ไม้เนี่ยเคาะไปที่ตำแหน่งเดิมด้วยแรงเท่าเดิมนะคะคำถามของครูไหมก็คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะและเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเด็กๆคิดว่ายังไงคะรับบี้ล่ะคะรับบี้คิดว่ายังไงรับบี้คิดว่าเสียงที่ได้ยินน่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะครูไหมเติมน้ำให้มากขึ้นใช่ไหมคะคำตอบของรับบี้น่าสนใจมากเลยนะคะนักเรียนล่ะคิดเหมือนรับบี้ไหมเอ่ยแต่ตอนนี้ครูไหมจะยังไม่เฉลยคำตอบนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยจดคำตอบที่ตัวเองคิดตอนนี้เอาไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันพร้อมจะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะเนี่ยพร้อมแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็คือเสียงสูงเสียงต่ำเกิดได้อย่างไรตอนที่2นะคะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้สังเกตนะคะแล้วอธิบายให้ได้ว่าเสียงสูงเสียงต่ำนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะก็มีด้วยกันดังนี้ค่ะอย่างแรกนะคะก็คือขวดแก้วหรือแก้วน้ำนะคะ3ใบที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะสิ่งต่อมานะคะก็คือไม้สำหรับเคาะนะคะโดยอาจจะเป็นตะเกียบไม้ดินสอไม้ก็ได้นะคะและอย่างที่3นะคะก็คือน้ำสีค่ะถ้านักเรียนสามารถหาอุปกรณ์เหล่านี้ได้เนี่ยก็นำมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูไหมและก็รับบี้นะคะครูไหมจะให้เวลานักเรียนและก็รับบี้นะคะอ่านทำอย่างไรนะคะเพื่อศึกษาดูว่าขั้นตอนในการทำกิจกรรมวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะโดยนักเรียนสามารถกดปุ่มพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่อใช้เวลาในการอ่านนะคะและถ้าอ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยมาเล่นวิดีโอต่อไปนะคะนักเรียนกับรับบี้น่าจะอ่านทำอย่างไรกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเข้าใจการทำกิจกรรมไหมคะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างแต่เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจทีละขั้นตอนด้วยกันดีกว่านะคะขั้นแรกนะคะนักเรียนจะต้องนำแก้วมา1ใบก่อนนะคะบรรจุน้ำลงไปนะคะปริมาณประมาณครึ่งแก้วนะคะจากนั้นก็ใช้ไม้เคาะข้างแก้วนะคะบริเวณที่มีน้ำนะคะให้นักเรียนสังเกตเสียงที่ได้ยินนะคะ
ในขั้นต่อมานะคะหลังจากเราสังเกตในแก้วใบแรกเสร็จแล้วนะคะให้นำแก้วมาอีก2ใบนะคะที่มีลักษณะเหมือนกับแก้วใบแรกเลยนะคะโดยแก้วใบที่2ที่เรานำมาเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยใส่น้ำไปประมาณ1/4ของแก้วนะคะและแก้วใบที่3เนี่ยก็ให้ใส่น้ำไปเต็มแก้วเลยนะคะจากนั้นนะคะให้นักเรียนและก็รับบี้เนี่ยพยากรณ์นะคะพยากรณ์เนี่ยเราต้องพยากรณ์เรื่องอะไรคะรับบี้ตอบได้ไหมคะพยากรณ์ว่าถ้าใช้ไม้ขอข้างแก้วบริเวณที่มีน้ำทั้ง2ใบที่ตำแหน่งเดียวกันด้วยแรงเท่าๆกันเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินจะเป็นอย่างไรคะถูกต้องแล้วค่ะรับบี้จากนั้นมาเนี่ยเมื่อเราพยากรณ์เสร็จแล้วนะคะนักเรียนกับรับบี้เนี่ยก็จะได้เริ่มทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์กันนะคะและอย่าลืมสังเกตผลด้วยนะคะพร้อมจะไปทำกิจกรรมหรือยังคะเนี่ยเย้เย้ไปกันเลย พร้อมกันหรือยังคะนักเรียนกับรับบี้เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกันที่ข้อ1กันเลยนะคะเดี๋ยวครูไหมเนี่ยจะใช้ไม้เคาะข้างแก้วใบนี้นะคะนักเรียนกับรับบี้เนี่ยสังเกตเสียงที่ได้ยินนะคะว่าเป็นยังไงบ้างฟังกันเลยนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้สังเกตนะคะเสียงที่ได้ยินจากการเคาะข้างแก้วไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยครูไหมจะให้เวลานักเรียนกับรับบี้เนี่ยในการพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเมื่อเราใช้ไม้เนี่ยเคาะข้างแก้ว2ใบนะคะที่มีปริมาณน้ำแตกต่างกันนะคะโดยแก้วทั้ง2ใบเนี่ยเราก็จะเคาะในบริเวณที่มีน้ำทั้งคู่เลยนะคะโดยการใช้แรงที่เท่ากันนะคะนักเรียนกับรับบี้เนี่ยต้องพยากรณ์นะคะว่าเสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปพยากรณ์กันนะคะเดี๋ยวครูไหมจะให้นักเรียนเนี่ยดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมออกมาก่อนนะคะเราจะต้องบันทึกผลการพยากรณ์แล้วก็บันทึกผลการสังเกตลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมซึ่งหน้าตาแบบนี้นะคะถ้าดาวน์โหลดมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้บันทึกการพยากรณ์นะคะรับบี้ครูไหมอยากรู้จังเลยว่ารับบี้พยากรณ์เรื่องนี้ไว้ว่ายังไงคะรับบี้พยากรณ์ว่าเมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำเศษ1/4ของแก้วจะได้ยินเสียงต่ำค่ะแต่ถ้าเคาะแก้วที่มีน้ำเต็มแก้วจะได้ยินเสียงสูงค่ะเมื่อสักครู่เป็นการพยากรณ์ของรับบี้ซึ่งครูไหมก็ไม่รู้ว่าเมื่อรับบี้เนี่ยลงมือทำกิจกรรมเนี่ยจะได้ผลการสังเกตที่เหมือนกับการพยากรณ์หรือเปล่านะนักเรียนก็เหมือนกันนะคะเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยลองพยากรณ์นะคะตามความคิดของตัวเองไม่ต้องเหมือนกับรับบี้ก็ได้ตามความคิดเลยนะคะคราวนี้เนี่ยนักเรียนสามารถใช้เวลาในการพยากรณ์ได้เลยนะคะโดยสามารถกดปุ่มพักวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วถ้าพยากรณ์เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ลงมือทำกิจกรรมและบันทึกผลการสังเกตนะคะแล้วค่อยมาเล่นวิดีโอต่อไปค่ะทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะไหนมาดูด้วยกันดีกว่าค่ะว่านักเรียนเนี่ยบันทึกผลการทำกิจกรรมได้แบบเดียวกับครูไหมแล้วก็รับบี้ไหมนะคะจากตารางที่นักเรียนเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผลการสังเกตไม่เป็นไปตามการพยากรณ์ที่รับบี้ตั้งไว้นะคะโดยรับบี้เนี่ยเขาพยากรณ์ไว้ว่าเมื่อใช้ไม้เคาะแก้วที่มีน้ำเศษ1/4ของแก้วเนี่ยจะได้ยินเสียงต่ำนะคะแต่ผลการสังเกตเป็นยังไงนะคะรับบี้ได้ยินเสียงสูงค่ะใช่แล้วล่ะค่ะและเมื่อเราใช้ไม้เคาะแก้วที่มีน้ำเต็มแก้วเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงต่ำนั่นเองค่ะได้เวลาการตอบคำถามแล้วค่ะเดี๋ยวครูไหมจะให้เวลานักเรียนและก็รับบี้เนี่ยนะคะอ่านคำถามแล้วก็ลองตอบได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะโดยนักเรียนสามารถใช้เวลาในการอ่านและตอบคำถามโดยการกดพักวิดีโอไว้ได้ก่อนนะคะและเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะนักเรียนกับรับบี้น่าจะตอบคำถามกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันทีละข้อกันเลยดีกว่าค่ะคำถามข้อแรกนะคะเมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำมากกับน้อยเนี่ยเสียงที่ได้ยินแตกต่างกันอย่างไรคะนักเรียนตอบว่าอะไรเอ่ยรับบี้ล่ะคะรับบี้ตอบว่ายังไงเมื่อเคาะแก้วที่มีน้ำมากเสียงที่ได้ยิน
จะเป็นเสียงต่ำและเมื่อขอแก้วที่มีน้ำน้อยกว่า เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูงค่ะ เก่งมากเลยล่ะค่ะรับบี้นักเรียนคิดเหมือนรับบี้ไหมนะ ข้อต่อมากันเลยดีกว่านะคะ น้ำในแก้วใบใดเนี่ยมีมวลมากกว่ากัน และรู้ได้อย่างไร นักเรียนว่ายังไงคะรับบี้ล่ะคะรับบี้คิดว่ายังไง แก้วที่มีน้ำเต็มแก้วจะมีมวลมากกว่า เพราะมีปริมาณน้ำมากกว่าค่ะ เปรียบเทียบกับคำตอบของตัวเองด้วยนะคะ มาถึงคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะคะรับบี้แล้วก็นักเรียนนะคะ มวลของน้ำเนี่ยมีผลต่อเสียงที่ได้ยินหรือไม่นะคะ นักเรียนคิดว่ายังไงคะรับบี้ล่ะคะ มีผลค่ะครูหมาย เพราะแก้วสองใบมีปริมาณน้ำต่างกันทำให้แก้วทั้งสองใบมีมวลต่างกัน โดยแก้วที่มีน้ำมวลมากกว่า เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงต่ำและแก้วที่มีน้ำมวลน้อยกว่า เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงสูงค่ะ แล้วมวลของน้ำเนี่ยสัมพันธ์กับความถี่ในการสั่นของน้ำไหมคะนักเรียนแล้วถ้าสัมพันธ์มันสัมพันธ์กันยังไงนักเรียนจะตอบว่ายังไงคะข้อนี้แล้วรับบี้ล่ะคะรับบี้ตอบว่ายังไงสัมพันธ์กันค่ะครูหมายโดยน้ำที่มีมวลมากความถี่ในการสั่นของน้ำจะน้อยในขณะที่น้ำที่มีมวลน้อยความถี่ในการสั่นของน้ำจะมากค่ะเก่งมากๆเลยค่ะคุณรับบี้และก็นักเรียนทุกคนนะคะเราได้ทำกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไรกันไปแล้วนะคะทั้ง2ตอนนะคะคิดว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยนักเรียนกับรับบี้ก็น่าจะสรุปได้แล้วนะคะว่าตกลงแล้วเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะไหนนักเรียนลองคิดดูสิคะว่านักเรียนจะสรุปยังไงดีคะคิดว่านักเรียนเนี่ยต้องสรุปกันได้แน่ๆเลยนะคะแต่ครูใหม่ขอหาตัวช่วยด้วยคนนะคะรับบี้คะรับบี้ช่วยครูใหม่สรุปหน่อยได้ไหมคะว่ากิจกรรมทั้ง2ตอนเนี่ยตกลงแล้วเสียงสูงเสียงต่ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเนี่ยได้เลยค่ะจากการทำกิจกรรมทั้งสองรับบี้สรุปได้ว่าเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากความถี่ในการสั่นที่แตกต่างกันของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะโดยแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลมากจะมีความถี่ในการสั่นน้อยเสียงที่ได้ยินจึงเป็นเสียงต่ำส่วนแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลน้อยจะมีความถี่ในการสั่นมากเสียงที่ได้ยินจึงเป็นเสียงสูงค่ะเก่งมากเลยล่ะค่ะรับบี้ครูไหมเชื่อว่านักเรียนก็น่าจะสรุปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราทำไปทั้ง2ตอนนะคะทั้ง2ตอนเนี่ยมีแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันนะคะโดยตอนแรกแหล่งกำเนิดเสียงก็คือไม้บรรทัดพลาสติกนะคะสำหรับตอนที่2วันนี้เนี่ยก็คือแก้วที่บรรจุน้ำนะคะโดยกิจกรรมวันนี้ของเราเนี่ยอาจจะสังเกตการสั่นของน้ำที่อยู่ในแก้วได้ยากกว่าการสั่นของไม้บรรทัดนะคะแต่จากการทำกิจกรรมและการอภิปรายเนี่ยเราก็ได้ทราบไปแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมวลนะคะความถี่ในการสั่นของวัตถุและก็เสียงสูงเสียงต่ำที่ได้ยินนะคะค่ะจบกิจกรรมวันนี้ไปนะคะแต่ครูไหมก็ยังอยากให้นักเรียนเนี่ยดาวน์โหลดชั้นรู้อะไรนะคะออกมาตอบคำถามด้วยตัวเองเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะครูไหมคะแล้วคำถามที่ครูไหมถามไว้ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมในวันนี้ล่ะคะคำตอบมันคืออะไรคะขอบคุณมากเลยค่ะรับบี้ครูไหมเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ยรับบี้มาช่วยกันคิดหน่อยสิคะที่ครูไหมถามไว้ว่าถ้าเราเนี่ยเติมน้ำลงไปในโหลแก้วใบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะพร้อมกับเคาะที่ตำแหน่งเดิมอย่างนี้บอกไปเรื่อยๆนะคะด้วยแรงเท่าเดิมด้วยเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและเพราะเหตุใดตอนนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้จดคำตอบไว้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวเองคิดยังไงตอนช่วงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมตอนนี้คำตอบยังเหมือนเดิมไหมคะเนี่ยรับบี้ล่ะสำหรับรับบี้เนี่ยครูไหมจำได้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยรับบี้ตอบว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะน้ำที่เติมลงไปเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นถูกไหมคะรับบี้ยังยืนยันคำตอบเดิมไหมคะเนี่ยไม่หรอกค่ะรับบี้ขอตอบใหม่นะคะครูไหมรับบี้คิดว่าเมื่อเราเติมน้ำมากขึ้นเสียงที่ได้ยินจะต่ำลงค่ะเพราะมวลของน้ำมากขึ้นเหมือนกับในกิจกรรมที่เราเพิ่งทำไปเลยค่ะที่เมื่อเราเคาะแก้วที่มีปริมาณน้ำมากกว่าเสียงที่ได้ยินจะต่ำกว่าการเคาะแก้วที่มีปริมาณน้ำน้อยกว่าค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ มีเหตุผลประกอบโดยใช้หลักฐานที่ได้จากการทำกิจกรรมมาด้วยนะคะ นักเรียนล่ะคะคิดแบบเดียวกับรับบี้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่รับบี้คิดเนี่ยจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่านะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเสียงสูงเสียงต่ำเกิดได้อย่างไรนะคะ นอกจากเสียงสูงเสียงต่ำแล้วเนี่ยมันยังมีเสียงดังเสียงค่อยด้วยนะคะ แต่เสียงดังเสียงค่อยเนี่ยจะมีลักษณะการเกิดยังไงจะเหมือนกับเสียงสูงเสียงต่ำไหมอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบจากการทำกิจกรรมครั้งหน้าด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเนี่ยสามารถหาอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ได้เนี่ยอย่างแรกนะคะก็คือกล่องเล็กๆนะคะอาจจะเป็นกล่องใส่ไม้ขีดไฟนะคะหรือว่าลวดเสียบกล่องใส่ลวดเสียบกระดาษก็ได้หรือกล่องพลาสติกก็ได้นะคะอย่างที่2นะคะก็คือเมล็ดถั่วเขียวสักประมาณ10เมล็ดนะคะและก็อย่างที่3นะคะวิทยุนะคะถ้าหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยก็อย่าลืมนำมาครั้งหน้าด้วยนะคะมาทำกิจกรรมด้วยกันกับครูใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูไหมกับรับบี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับกิจกรรมสนุกๆอีกเช่นเคยนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะสำหรับหลายคนก็ได้บันทึกนะคะพร้อมไปกับการทดลองแล้วใช่ไหมคะส่วนใครที่ยังไม่ได้บันทึกนะคะนักเรียนก็บันทึกนะคะลงในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้า62ด้วยนะคะเพราะว่าภาระงานในวันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดหน้า62นั่นเองนะคะเสร็จแล้วก็นักเรียนทายส่งนะคะในไลน์ของคุณครูนะคะเพื่อเป็นการเช็คการส่งงานนะคะสำหรับใครที่ไม่ส่งเลยนะคะกรุณาส่งด้วยนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะก็พยายามทำนะคะเพราะว่าจะได้ไม่มีงานค้างนั่นเองนะคะแล้วก็ใน1สัปดาห์เนี่ยครูจะมีการสรุปนะคะการส่งงานนะคะดังนั้นก็ทำส่งด้วยนะคะเพราะงานทุกอย่างนะคะคือคะแนนหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ